ินดีฟ้ายงวรีคลอดลูกสาวคนแรกให้สามีนักบินที่อเมริกากลายเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงเต็มตัวแล้วค่ะสำหรับนางเอกสาวฟ้ายงวลีกับสามีนักบินวิลเลียมหลังจากที่ก่อนหน้านี้เธอได้ออกมาประกาศข่าวดีว่าตั้งท้องลูกคนแรกล่าสุดเธอก็ได้ให้กำเนิดลูกสาวเป็นที่เรียบร้อยโดยฟ้ายงวลีได้ออกมาแจ้งข่าวผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยการโพสต์คลิปพร้อมเขียนแคปชั่นไว้ว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่โลกโจแอนนามารีเธอเกิดที่วอชิงตันดีซีสัปดาห์นี้ขอบคุณทุกคนสำหรับความรักและการสนับสนุนท่ามกลางคนในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีกับทั้งสองคนอย่างมากมาย